เก็บเห็ดจ้าเห็ดก่อแก่หมดแล้วอันนี้เนี่ยน้ำหมากเล็กๆเอาไว้ก่อนใช่ไหมคะมันเน่าทีนี้มันต้องแนวเอามีดมาเขี่ยเอาโอ้ยตะบวดไม่เขี่ยเลยโอ้ยดูดิมันกำลังขึ้น กบน้อยนิดเดียว เอาไว้มันก็ฝนตกมัน เลยจะหัวมันไปดำยินกันว่าอะไรวะตักกระปุกตึ้งเลยอากาศแค่นี้โหพี่กายเหยียบเลยนะเนี่ยดูดิ ดูดิ มันกำลังเกิดไม่กล้าเหยียบมันแล้วนั่นแล้วไม่แก่แล้วเหรอ ถ้าได้เยอะหนึ่งไม่ได้แก่เหี่ยวนี่แข็งไปดึงต้นหมูโค้งนี่เขาก็ปลาหมูโค้งตรงนั้นเมื่อนั้นเนาะไม่ต้องไปที่นี่แก่เบิดแล้วท่านได้ร้อยเงินก็ได้ที่หนึ่งที่เที่ยวที่สมที่เที่ยวสม